ใหม่ไทยนี้นะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับใครคิดถึงบ้านก็กลับบ้านรดน้ำดำหัวพ่อแม่นะครับผมไปก็ขอให้มีความสุขไปตลอดทั้งปีเลยครับปีใหม่ไทยเนาะก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับแล้วก็ปีที่แล้วดียังไงอะไรดีก็ดีขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับร่ำรวยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแฮปปี้แฮปปี้มีแต่รอยยิ้มครับก็สำหรับปอยนะครับในวันสงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะต้องอยู่บ้านหรือทำอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่กับครอบครัวแล้วกันนะครับก็อยู่กับพ่อแม่รดน้ำน้ำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับเราไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปไหนไกลเราก็คงเที่ยวกันอยู่ในประเทศก็ฝากทุกคนเที่ยวอย่างมีสติระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังคนรอบข้างนะครับก็ขอให้มีความสุขมากในช่วงสงกรานต์นี้ครับแฮปปี้สงกรานต์เดย์ครับผมสำหรับสงกรานต์ปีนี้อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆจะทำอะไรก็ระวังระวังด้วยครับผมปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะครับขอให้ทุกคนเป็นปีใหม่ที่ดีการงานรุ่งเรืองขอให้สุขภาพแข็งแรงครับหนูขออวยพรวันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็คิดบวกตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะน้ำเชื่อว่าเราจะพ้นผ่านวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนถ้าเราสามัคคีแล้วก็เราช่วยกันค่ะสำหรับสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับใครที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะขอให้ทุกคนไปไหนก็รักษาระยะห่างทางสังคมด้วยนะโซเชียลดิสแทนซ์ใส่แมสด้วยถ้าออกไปที่คนเยอะๆนะครับโดยสุขภาพกันนะครับแล้วก็มาเจอกันครับ